ยร์เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่จาก Facebook ซึ่งเป็นเทรนด์การโพสต์วิดีโอรูปแบบใหม่ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถกำหนดเวลาที่จะเผยแพร่และเปิดตัววิดีโอได้เหมาะกับเพจที่มีช่วงเวลาการโพสต์ที่ตรงเวลาและโพสต์อย่างสม่ำเสมอพรีเมียร์ช่วยให้คุณกำหนดเวลาและเปิดตัววิดีโอได้ในรูปแบบของการถ่ายทอดสดช่วยให้ผู้ชมไม่ต้องกลับมาเพื่อเลื่อนหาวิดีโอใหม่ในเพจบ่อยๆข้อดีคือหลังจากการแพร่ภาพวิดีโอจะได้รับการบันทึกไว้บนเพจของคุณเมื่อกำหนดเวลาพรีเมียร์แล้วโพสต์ถ่ายทอดสดที่กำหนดเวลาไว้จะโพสต์บนเพจของคุณโดยอัตโนมัติผู้ชมสามารถกดถูกใจแชร์และแสดงความคิดเห็นได้รูปแบบการใช้งานคือผู้ชมจะสามารถคลิกปุ่มเพื่อสมัครรับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับพรีเมียร์ได้โดยจะได้รับการแจ้งเตือนครั้งแรก20นาทีและในช่วง3นาทีก่อนที่พรีเมียร์จะเริ่มต้นผู้สมัครรับการแจ้งเตือนจะได้รับการแจ้งเตือนว่าสามารถเข้าร่วมที่ล็อบบี้การแพร่ภาพได้แล้วในล็อบบี้พวกเขาสามารถกดถูกใจแชร์และแสดงความคิดเห็นแบบสดก่อนที่พรีเมียร์จะเริ่มขึ้นในการกำหนดเวลาแพร่ภาพพรีเมียร์คุณจะต้องกำหนดเวลาแพร่ภาพล่วงหน้าอย่างน้อย10นาทีและสามารถกำหนดเวลาแพร่ภาพล่วงหน้าได้ถึง7วันและกำหนดเวลาให้แพร่ภาพมากกว่า1รายการในเวลาเดียวกันได้ขั้นตอนในการกำหนดเวลาแพร่ภาพพรีเมียร์ทำได้โดยคลิกอัปโหลดรูปภาพอัปโหลดวิดีโอเลือกวิดีโอที่คุณต้องการแพร่ภาพแบบพรีเมียร์คลิกเผยแพร่ในส่วนนี้ให้เลือกพรีเมียร์จากนั้นกรอกข้อมูลสำหรับเวลาเริ่มต้นของพรีเมียร์คลิกกำหนดเวลาแพร่ภาพพรีเมียร์เมื่อคุณกำหนดเวลาแพร่ภาพพรีเมียร์แล้ว Facebook จะไม่แนะนำให้แก้ไขไฟล์หากต้องการใส่วิดีโอที่อัปเดตหรือวิดีโอที่ได้รับการแก้ไขเข้ามาแทนควรเปลี่ยนล่วงหน้าอย่างน้อย1ชั่วโมงหลังจากการแพร่ภาพสิ้นสุดลงวิดีโอจะได้รับการบันทึกในรูปแบบของคอนเทนต์ที่โพสต์แบบวิดีโอบนเพจของคุณโดยอัตโนมัติหากมีการกดถูกใจแชร์และแสดงความคิดเห็นที่วิดีโอระหว่างการแพร่ภาพจะได้รับบันทึกไว้บนโพสต์ดังกล่าวด้วยผู้ชมใหม่ยังสามารถดูกดถูกใจแชร์และแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมหลังจากพรีเมียร์จบได้อีกด้วย